อยู่กับปัจจุบันขณะคือการรู้ทันสัมผัสแรกของจิตเวลาที่เราพูดกันว่าให้อยู่กับปัจจุบันขณะหลายคนก็พยายามจะอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ยังไงเพราะคำว่าปัจจุบันมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปอยู่ด้วยความตั้งใจแต่เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ทันเมื่อจิตมันกำลังจะออกจากปัจจุบันจิตของคนเรามีการสัมผัสตลอดเวลาเมื่อมีสิ่งใดมากระทบตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงก่อนที่ใจจะคิดนั่นแหละคือสัมผัสแรกของจิตสัมผัสนี้สำคัญมากเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการรู้เท่าทันสัมผัสแรกของจิตจะเกิดก่อนที่ความคิดจะตามมาเช่นเมื่อมีเสียงดังขึ้นจิตจะรับรู้เสียงนั่นคือรู้สักแต่ว่ารู้แต่ทันทีที่จิตเริ่มตีความว่าเสียงใครนะรำคาญจังนั่นคือสัมผัสที่สองเป็นความคิดปรุงแต่งสัมผัสแรกคือความรู้ตรงๆรู้เฉยๆรู้สักแต่ว่ารู้สัมผัสที่สองคือความคิดต่อจากความรู้ผู้มีสติจะฝึกให้รู้ทันตั้งแต่สัมผัสแรกของจิตเพราะตรงนั้นเองคือปัจจุบันขณะที่แท้จริงลองสังเกตดูสิเวลาเรารับรู้เสียงรับรู้รูปรับรู้ความรู้สึกมันจะมีช่วงวินาทีหนึ่งที่แค่รู้เฉยๆยังไม่คิดช่วงนั้นเองคือจิตบริสุทธิ์จากอารมณ์แต่พอผ่านไปเพียงเสี้ยววินาทีเดียวจิตจะเริ่มคิดชอบไม่ชอบดีไม่ดีนั่นแหละคือจิตออกจากปัจจุบันไปแล้วการฝึกให้รู้ทันสัมผัสแรกของจิตเริ่มต้นได้ง่ายๆด้วยการฝึกสังเกตสิ่งใกล้ตัวขั้นตอนที่1ฝึกจากร่างกายเวลารู้ลมหายใจเข้าก็รู้ว่ากำลังรู้ลมหายใจเข้าไม่ต้องบังคับไม่ต้องคิดว่าหายใจดีไหมยาวไหมแค่รู้เฉยๆนั่นคือสัมผัสแรกของจิตที่รับรู้ความเคลื่อนไหวเวลาเดินก็ให้รู้ที่เท้าสัมผัสพื้นจะมีแรงตึงๆที่ฝ่าเท้าให้รู้แค่นั้นแต่ให้สะสมความรู้นั้นทีละขณะของการก้าวเดินไปเรื่อยๆแล้วจะรู้ปัจจุบันขณะมากขึ้นเองขั้นตอนที่2ฝึกจากเสียงและรูปได้ยินเสียงก็แค่รู้ว่าได้ยินเสียงเห็นภาพก็แค่รู้ว่ากำลังเห็นอย่าเพิ่งใส่ความคิดใดๆต่อไปขั้นตอนที่3ฝึกจากความรู้สึกในใจรู้ว่าใจตอนนี้สงบรู้ว่าใจตอนนี้ฟุ้งรู้โดยไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดีนั่นคือการกลับมาอยู่กับสัมผัสแรกของจิตฝึกอย่างนี้บ่อยๆจะเริ่มเห็นว่าความรู้กับความคิดมันเกิดคนละจังหวะกันความรู้เกิดก่อนแล้วความคิดค่อยต่อถ้าเรารู้ทันตั้งแต่จังหวะแรกความคิดจะไม่มีโอกาสพาเราไหลไปมีคำสอนหนึ่งในสายวิปัสสนากล่าวไว้ว่าการรู้ทันสัมผัสแรกของจิตเพียง1 วินาทีประเสริฐกว่าการรู้ความคิดทั้งวันเพราะการรู้ความคิดมักเป็นการรู้ทีหลังคือจิตหลงไปก่อนแล้วค่อยรู้ทีหลังแต่การรู้สัมผัสแรกคือรู้ทันก่อนจิตจะหลงตรงนั้นเองคือสติปัญญาที่แท้จริงจงสะสมการรู้ทันสัมผัสแรกของจิตให้มากขึ้นยิ่งรู้บ่อยจิตยิ่งตั้งมั่นเร็วเพราะทุกครั้งที่เรารู้ทันสัมผัสแรกเรากำลังฝึกให้จิตหยุดก่อนปรุงแต่งนั่นแหละคือจิตที่อยู่กับปัจจุบันขณะไม่ต้องฝืนไม่ต้องบังคับให้จิตนิ่งแค่ฝึกให้รู้เร็วขึ้นเรื่อยๆรู้เร็วเมื่อเสียงมากระทบรู้เร็วเมื่ออารมณ์จะเกิดรู้เร็วเมื่อความคิดจะเริ่มต้นเพียงเท่านี้สติก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติสุดท้ายนี้อย่ากังวลว่าต้องรู้ทันทุกครั้งแค่รู้บ้างพลาดบ้างก็ถือว่ากำลังเดินอยู่ในทางที่ถูกเพราะทุกครั้งที่รู้ทันแม้เพียงแวบเดียวนั่นคือจิตที่กลับมาสู่ความจริงของปัจจุบันขณะเมื่อฝึกไปเรื่อยๆสัมผัสแรกของจิตจะค่อยๆชัดความคิดจะเบาลงจิตจะไม่รีบปรุงแต่งและเราจะเริ่มเข้าใจว่าอยู่กับปัจจุบันขณะนั้นไม่ใช่การหนีความคิดแต่คือการรู้ทันก่อนที่ความคิดจะเกิดสุดท้ายจงสะสมการรู้ทันสัมผัสแรกของจิตไว้ให้มากเพราะตรงนั้นเองคือรากฐานของสติคือจุดเริ่มของความหลุดพ้นจากอารมณ์ทั้งปวงขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ